Что да? Hello. What the fuck? ในครั้งก่อนนั้นเดนิสได้เจอกับปีศาจในร่างของผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ เขาจึงตัดสินใจที่จะมาพักแรมที่นี่เพื่อที่จะตรวจสอบให้มากขึ้น มันเป็นบ้านที่น่ากลัวและเขาต้องใช้ชีวิตเพียงลำพังท่ามกลางเหตุการณ์โพลเตอร์ไกส์ที่เกิดขึ้นแทบจะตลอดเวลาไม่เว้นแม้แต่ตรงจุดที่เขานอนอยู่ทั้งประตูหรือบานกระจกที่มันมักจะขยับเองได้ซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องจริงผมว่านี่ก็คือขุมทองที่อันตรายมากสำหรับครีเอเตอร์ Это пипец. อย่างไรก็ตามเมื่อเดนิสได้เข้ามาสำรวจที่ด้านนอกของห้องเขาได้พบกับเก้าอี้ตัวหนึ่งขณะนั้นกำลังโยกไหวอย่างน่าวังเวงชายหนุ่มจึงได้เริ่มสื่อสารกับปีศาจถามว่าเป็นใครกันแน่และทำไมถึงยังอยู่ที่นี่แต่เขาก็ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนกลับมา Если ты здесь, ответь мне. Что мне нужно найти? บนโต๊ะจะมีหุ่นอยู่ตัวหนึ่งมีลักษณะเป็นรูปผู้หญิงคล้ายกับเทพหรือเทพีอะไรทำนองนั้นเดนิสจึงว่าจะใช้หุ่นดังกล่าวในการทำพิธีเพื่อเรียกให้ปีศาจนั้นปรากฏตัวระหว่างที่เดนิสได้สัมผัสหุ่นจู่ๆท่าทางของเขาก็เปลี่ยนไปเหมือนว่าจะถูกปีศาจเข้าสิงเพราะว่ามีอาการตัวสั่นและในตาของเขาก็เปลี่ยนไปด้วยก่อนที่เดนิสจะตั้งสติได้เหมือนสลัดตนเองให้หลุดจากสิ่งนั้น И я не пойму, что с этой статуэткой мне делать. Что да? เรื่องทั้งหมดยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะในช่วงสุดท้ายเดนิสเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าภายในบ้านเขาคิดว่าปีศาจเริ่มจะก้าวร้าวเกินไปแล้วจึงได้วางกับดักทิ้งเอาไว้ก่อนจะไปนอนพักเรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นหากใครอยากจะรับชมกันต่อสามารถไปตามติดได้ที่ช่อง Dark Ghost Paranormal มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับในช่วงหลายวันมานี้จอร์จรู้สึกแปลกๆเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในบ้านเพราะตอนดึกๆเขามักจะได้ยินเสียงกรีดร้องดังไปทั่วบ้านบางครั้งบางคราวข้าวของในบ้านก็ย้ายที่ได้เองแล้วคืนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคืนที่เกิดเรื่องกลางดึกคืนนั้นจอร์จสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงประหลาดคาดว่าน่าจะดังมาจากชั้นล่างเขาจึงค่อยๆเดินลงบันไดไปตรวจดูในพื้นที่นั้นดูมืดมากแต่ในความมืดดังกล่าวก็ได้สังเกตเห็นบางสิ่งที่น่าขนลุกนั่นคือมีศีรษะของใครบางคนได้ยื่นออกมาแต่ทว่าลักษณะของศีรษะนั้นดูแปลกมากไม่เหมือนไม่คล้ายกับมนุษย์ปกติเลย นับตั้งแต่วันที่จอร์จได้เห็นสิ่งนั้นเขาก็เริ่มกังวลและติดตั้งกล้องไว้ทั่วบ้านออกไปข้างนอกก็เปิดมันไว้จนกระทั่งกล้องตัวหนึ่งมันได้จับภาพสิ่งประหลาดเอาไว้ได้อีกครั้งที่ได้ค่อยๆโผล่ออกมาจากด้านบนแล้วมองไปที่กล้องอย่างน่ากลัวก่อนที่สุดท้ายแล้วหัวดังกล่าวจะค่อยๆหายไปในความมืด Что
ซานโดรได้รับคำท้าทายมาจากแฟนคลับว่าให้ช่วยมาตรวจสอบที่บ้านผีสิงหลังหนึ่งเขาจึงบอกทีมงานให้เตรียมตัวเพราะทั้งหมดจะไปค้างคืนกันที่นั่นเมื่อมาถึงและวางของอะไรเสร็จสับซานโดรก็เริ่มสำรวจไปรอบๆตัวบ้านพอเดินไปเรื่อยๆจังหวะหนึ่งที่กล้องของซานโดนั้นได้บันทึกบางสิ่งที่น่ากลัวเอาไว้ได้หากสังเกตดูจะพบว่าตรงห้องด้านล่างนั้นมีหุ่นอยู่ตัวหนึ่งโผล่ออกมาโดยที่ชายคนนี้ไม่ได้สังเกตเห็นไม่แน่ว่าอาจจะเป็นหุ่นผีสิงก็ได้ Calma, não estamos sozinhos aqui mesmo. Que medo. Escutou, né, que tá rolando aqui? Olha, um tiro de barulho na escada. ต่อมาทั้งหมดก็ได้เดินไปอยู่ที่หน้าห้องหนึ่งแล้วพวกเขาก็ได้เจอกับรูปร่างสีขาวลักษณะที่เลือนรางมากคล้ายกับมนุษย์กำลังยืนอยู่ในห้องแต่พอมองย้อนกลับไปอีกทีสิ่งนั้นก็ได้หายไปแล้ว เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก2 ครั้ง 2 คราเหมือนกับในขณะนี้ที่กล้องมันจับภาพใบหน้าของบางสิ่งเอาไว้ได้ละสายตาไปเพียงครู่เดียวเมื่อกล้องหันไปยังจุดเดิมอีกหนก็พบว่าใบหน้าปริศนานั้นหายไปแล้ว Arrepiou aqui, cara. Meu Deus, é tudo do nada, cara. Do nada, cara. Nossa. Você é louco, mano. Pesado. เซียสพร้อมกับเพื่อนๆได้ขับรถเข้าไปในป่าลึกเป้าหมายของพวกเขาคือจะเข้าไปยังจุดกลางเต็นท์ร้างก่อนหน้านี้เขาเคยเข้ามาสำรวจที่นี่ประมาณ 2-3 ครั้งแต่ก็ไม่พบเจอกับอะไรที่ผิดปกติแต่เขาก็ชอบสถานที่แห่งนี้เอามากๆเพราะบรรยากาศมันได้จริงๆแถมเพื่อนยังชวนให้กลับมาอีกรอบด้วยและเนื่องจากที่นี่มีสุนัขจำนวนมากจึงได้มีป้ายเตือนเอาไว้ให้ระวังตัวเสมอบางครั้งเมื่อพวกมันอดอาหารนานๆก็มักจะเข้ามาทำร้ายผู้คนว่าแล้วเพียงไม่นานก็ได้ยินเสียงหมาเห่าดังขึ้นลั่นป่าตามมาด้วยเสียงหัวเราะของใครบางคนที่ดังออกมาจนถึงตอนนี้ทั้งหมดก็เริ่มขนลุก Dit is wel spannend, ja. Wacht, ik heb ook. Echt. Oh, man. Ja, hoor, hoor, hoor. Hoor, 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 daar is. Dat is daar rechts. Dus ja, hier gaat iemand wonen gewoon nog. Dat kan toch niet aan? Hoezo? Fuck, what the fuck? What the fuck? หลังจากที่เสียงหัวเราะดังกล่าวนั้นจบลงเสียดและเพื่อนๆก็มองเห็นคนกำลังถือไฟฉายเข้ามาหาพวกเขาคิดว่าอาจจะเป็นชาวบ้านในละแวกแต่ดูเหมือนว่าหญิงสาวคนนั้นจะไม่ได้สนใจอีกทั้งยังเดินเข้ามาหาพวกเขาด้วยท่าทางที่ไม่เป็นมิตรแบบ10 กะโหลกทั้งหมดได้สังเกตเห็นว่ามือของเธอนั้นยังถือขวานเอาไว้แบบพร้อมจามอีกด้วยอะไรก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ต้องวิ่งเอาไว้ก่อนDat is toch niet mijn auto of zo, hè? Hier wordt letterlijk iemand gemarteld in dat bos. Lamp aan of niet? Hallo? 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 What the fuck? What the fuck? อย่างไรก็ตามพวกเขารีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งสามารถจับกุมหญิงคนดังกล่าวเอาไว้ได้ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคนไร้บ้านที่มีอาการทางจิตไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับผมเคยเห็นคลิปในต่างประเทศที่มีหญิงสาวแต่งตัวปกติและหน้าตาดีเดินถือขวานขนาดใหญ่เข้าไปในร้านมินิมาร์ทผู้คนก็คิดกันว่ามุกตลกสุดท้ายเธอก็ใช้ขวานจามผู้คนมีทั้งคนตายและเสียชีวิตคุณอาจจะพอหาดูได้ในโซเชียลแต่เราคงนำมาให้ดูไม่ได้เพราะคลิปจะถือว่ารุนแรงเกินไป
ก่อนหน้านี้ทิมได้รับมอบหมายให้ไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งที่นี่มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นซึ่งตอนนี้เขาก็เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนั้นแล้วกำลังพยายามสื่อสารกับดวงวิญญาณในนี้แต่ก็ยังไม่มีคำตอบใดๆกลับมาในขณะเดียวกันสิ่งของในชั้นวางก็กระเด็นออกมาอย่างน่ากลัวทว่าหลังจากนั้นเพียงไม่นานก็ได้มีเสียงของผู้หญิงดังขึ้นจนทิมตกใจรีบหันไปมอง Тут обитает в этом доме. Подойди, я все расскажу. ระหว่างนั้นเองรูปภาพที่ห้อยอยู่บนผนังมันก็ได้แกว่งเองไปมาเมื่อทีมได้ลุกขึ้นไปตรวจสอบจังหวะนั้นแพลนเซตที่อยู่บนกระดาน VG บอร์ดก็ขยับหลังจากนั้นเสียงของผู้หญิงที่ดังออกมาจากอุปกรณ์ก็เรียกให้ทีมนั้นไปหาเธอและพูดทำนองว่าเขาเป็นของเธอแล้วไปอยู่ด้วยกันนะอะไรประมาณนี้ Подойди, скорее, милый, мама, милый. Я подошел. Чего ты хочешь? Теперь ты мой. Твоя душа теперь моя. ต่อมาก็ได้มีใบหน้าของใครคนหนึ่งปรากฏออกมาบนจอของอุปกรณ์ลักษณะของใบหน้านั้นดูขาวซีดแต่มีดวงตาที่ใหญ่ดำดูน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูกซึ่งทีมก็กล่าวว่าเขาเคยเห็นเจ้าสิ่งนี้ครั้งแรกน่าจะสมัยตอนที่เขายังเป็นเด็กและมันก็ทำให้เขากลัวมากจนต้องหยุดการถ่ายทำแล้วรีบเก็บข้าวของกลับบ้าน Твоя душа теперь моя. Этого не может быть. Не может. Этого не может быть. โจดี้ได้ออกเดินทางเพื่อไปยังสถานที่ตั้งแคมป์ในป่าแห่งหนึ่งที่เขาได้อ่านมาจากเว็บไซต์ว่าที่นั่นมีสกินวอล์กเกอร์อาศัยอยู่หลังจากที่เดินทางมาหลายชั่วโมงในที่สุดก็มาถึงในตอนค่ำระหว่างที่พวกเขากำลังเล่าถึงประวัติในป่าแห่งนี้ก็เริ่มรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังเคลื่อนไหวในความมืดเขากลัวจนต้องรีบหนีเข้าเต็นท์ถึงแม้จะอยู่ในเต็นท์แล้วก็ใช่ว่าจะปลอดภัยเพราะบางสิ่งด้านนอกได้เริ่มโจมตีใส่เต็นท์ของเขา Tonight I am staying overnight in this haunted forest where they say that skinwalkers reside. I don't know. Oh my God, there's somebody coming. Guys, there's somebody coming. Hold on, there's somebody fucking coming. Nobody's supposed to be back here. I don't have no key, man. Leave me alone. Leave me alone. Hello? Whoa. หลังจากนั้นก็มีเสียงกรีดร้องคล้ายกับเสียงของสัตว์ตอนแรกโจดี้บอกว่ามันเป็นเสียงที่คล้ายกับเสียงของหมูและเมื่อฟังจากเสียงนี้แล้วเขาก็เริ่มเปลี่ยนใจและคิดว่าอาจจะเป็นเสียงของสกินวอล์กเกอร์ What if it's a skinwalker? It's like the forever-ending train, isn't it? It just keeps going and going and going. There's something right there, and there's something over here. There's something right there. พอเต็นท์ของเขาขยับอีกรอบซึ่งครั้งนี้มันขยับแรงขึ้นพ่อแก้วแม่แก้วต้องช่วยโจดี้แล้วเพราะเขากำลังทำอะไรไม่ถูกจนกระทั่งในจังหวะนี้ที่จู่ๆไฟในเต็นท์นั้นก็ดับลงโจดี้ถึงกับกรีดแตกแล้ววิ่งหนีจนเต็นท์พังกระจายน่าจะเป็นคืนที่ยากลำบากเอาเรื่องเลยนะครับ Stop it! Right now, stop. You stop. Walter. Oh my God, Walter like Walter White? No! No! คาซี่ได้เห็นตุ๊กตาต้องคำสาปมันมีชื่อว่ามอลลี่ที่ถูกวางขายอยู่บน eBay เขาอ่านประวัติของมันแล้วก็ช็อปเลย
โดยประวัติของเจ้าตุ๊กตาตัวนี้บอกว่ามันถูกขายมาและส่งต่อกันมาเรื่อยๆใน eBay เป็นเวลานานแล้ว ซึ่งมันถูกค้นพบในห้องใต้ดินของบ้านที่ถูกไฟไหม้อุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้คนในบ้านเสียชีวิตไปหมดและข้าวของเครื่องใช้ต่างๆก็มอดไหม้ไปกับไฟจนแทบจะหมดเช่นกันเหมือนจะมีเพียงแต่มอลลี่ที่ยังไม่ถูกไฟไหม้เจ้าของบางรายอ้างว่าเขามักจะได้ยินเสียงร้องครวญครางคล้ายคนร้องไห้ดังมาจากห้องที่มอลลี่อยู่ด้วยในตอนค่ำคืนเมื่อแกะกล่องออกมาแล้วขาซี่ก็ได้เช็คไปทั่วๆเพื่อดูว่าตุ๊กตาตัวนี้มีอะไรผิดปกติขั้นตอนแรกเขาก็นำเครื่องตรวจจับวิญญาณลองไปจี้ที่เจ้าตุ๊กตาตัวนี้ดูแต่เครื่องนั้นก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยToday to my house, and what this is a doll named Molly. Before we open up this box, and then we're gonna run some tests on it and find out, is this thing actually cursed, or is it a fake? Take note of, this doll is dirty, too, by the way. Like, it's missing a shoe, unless there is some kind of electro field or electromagnetic frequency going on with this. You communicate with Molly a little bit. Molly, if there are any spirits attached to you, can you please let yourself be known?พอใช้เครื่องสปิริตบ็อกซ์เครื่องก็ส่งสัญญาณแปลกๆกลับมาและขั้นตอนสุดท้ายคือการตั้งกล้องถ่ายตุ๊กตาเอาไว้เพื่อรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างและดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะได้ผลเพราะตุ๊กตาดังกล่าวได้ค่อยๆขยับร่างเองอย่างน่าขนลุกเมื่อเห็นแบบนั้นแล้วขาซี่จึงคิดจะจัดการมันโดยเขาได้จุดไฟเผาเพื่อจบคำสาปที่อาจจะมีอยู่ในตัวของมันลาก่อนนะครับน้องมอลลี่ There's like a weird whispering coming through right now. It's moving up and down. It's not staying at a positive 2. It's going back and forth. คืนนี้เอียนจะเข้าไปเพื่อสำรวจในบ้านร้างเพียงคนเดียวประวัติของบ้านหลังนี้คือเคยมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ก่อนที่จะเสียชีวิตไปกันทั้งหมดอย่างกระทันหันปัญหาก็คือเพื่อนบ้านยังมักจะเห็นพวกเขาใช้ชีวิตวนเวียนอยู่ในบ้านอยู่เสมอยังไม่ทันจะเข้าไปข้างในตัวบ้านดีเอียนก็เห็นบางสิ่งที่คล้ายกับตุ๊กตาตรงหน้าต่างและจู่ๆสิ่งนั้นก็ได้หายแวบไปทำเอาเขาหัวโกรนตั้งแต่เนิ่นWhoever's up there knocking, could you show yourself? There's got to be somebody up there. What the fuck? What the fuck? That freaking doll just got dragged away. Holy shit. พอเข้ามาด้านในแล้วก็มีเสียงแปลกๆลอยมาให้ได้ยินเสมอต่อมาในห้องนี้จู่ๆผ้าม่านก็ปิดลงเองตู้ลิ้นชักก็ถอดออกเองบ้างเล่นเอาเอียนถึงกับอ้าปากค้าง It is overwhelming. I hope you're okay with me visiting your room. Oh my god. Holy shit. Oh my god. That drawer. หลังจากนั้นชายหนุ่มก็เข้าไปยังอีกห้องที่มีตุ๊กตาวางเรียงรายไว้เป็นจำนวนมากเขาได้พูดว่าหากมีบางสิ่งอยู่ในนี้ก็ช่วยขยับตุ๊กตาให้หน่อยก่อนที่จะมีตุ๊กตาตัวหนึ่งได้ร่วงลงมาจากเก้าอี้ Whoa. Especially with all these dolls watching me, their eyeballs are just drilling into my soul. Could you move one of these dolls? Holy shit! Holy shit! This doll just got tossed onto the floor. ใกล้กันนั้นมีห้องเสื้อผ้าห้องหนึ่งซึ่งจู่ๆประตูมันก็ได้เปิดออกระหว่างนั้นเองเอียนก็ได้สังเกตเห็นใบหน้าของเด็กที่โผล่ออกมาจากที่นั่นมันก็ทำให้เขาผวาจนร้องหาพระเจ้าซึ่งในนั้นมันก็มีชุดตัวหนึ่งถูกแขวนเอาไว้และในตอนนี้กำลังแกว่งเองไปมาอย่างน่าขนลุกไม่รู้ว่าควรจะผวาให้กับตรงไหนก่อนดีแต่ถ้าเป็นผมก็คงวิ่งกลับตั้งแต่หน้าบ้านแล้วนะครับ I think
could take much more of this. No way. Nope. I'm done. Are you hiding in there? Whoa. Whoa. I don't even know what the... Whoa. The dress is moving. All right. That's it. I'm gone. I've had enough of this place. ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมและทีมงานได้แบ่งเพลย์ลิสต์เอาไว้ในหลายหมวดหมู่ที่คุณอาจจะชอบ ทั้งเรื่องจัดอันดับความหลอน หรือเรื่องเล่าแนวหักมุม และแอนิเมชันที่ทำมาจากเรื่องเล่าของทางบ้าน รวมไปถึงแอนิเมชันที่ทางช่องนั้นภูมิใจเสนอ ก็สามารถเข้าไปกดดูกันได้ที่เพลย์ลิสต์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ